สวัสดีค่ะสวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังหูไว้หูฟังเรื่องที่ใช่เข้าใจทุกมุมมองนะคะวันนี้เราพบกันค่ะพฤหัสบดีที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2562 อยู่กับดิฉันชุติมาพึ่งความสุขและจันวีระธีรพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะสวัสดีครับวันนี้ 11 เมษายน เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วด้วยนะคะที่ทุกคนได้ทำงานกันพรุ่งนี้ก็จะได้หยุดยาวกันแล้ว แต่ว่าที่สำคัญข่าวสารข้อมูลนึกว่าวันนี้จะไม่มีข่าวใหญ่อะไรแล้วอาจารย์ผมนึกไว้ว่าวันนี้จะต้องมีข่าวใหญ่โถแม่นนี่นะ สุดท้ายก็มีมาจริงๆสักประมาณเกือบ5 โมงเย็นทั้งเรื่องแจกแถมค่ะวันนี้มีประกาศของหัวหน้าคสชเนี่ย4 ฉบับ4 ฉบับเลย4 ฉบับเกี่ยวกับแวดวงการของเราใช่ไหมทั้งของเราด้วยทั้งของคนอื่นด้วยเกี่ยวข้องหลายเรื่อง4 ฉบับค่ะเดี๋ยวค่อยสรุปนะค่ะแต่ที่ฮอตที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ไอ้ที่สงสัยกันว่าวิธีคำนวณสสบัญชีรายชื่อเนี่ยว่าจะเอาอย่างไงเนี่ยกกต.วันนี้มีมติค่ะให้ส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยทำไมถึงต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเลยล่ะคะอธิบายง่ายๆอย่างนี้มันมีความเกี่ยวเนื่องกันคือรัฐธรรมนูญมาตรา91ผมจำวงเล็บไม่ได้นะอนุมาตราเท่าไหร่ไม่ได้ช่างมันเถอะไอ้นั้นเขาวิธีคำนวณเนี่ยต้องคิดสสเต็มคนต่อ1 คนไม่มีเศษนะในเวลาเดียวกันในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเขาใช้วิธีคิดเป็นสเต็ปมีการเกลี่ยนะประเด็นก็คืออย่างนี้ถ้าคิดตามรัฐธรรมนูญมาตรา91เอาคะแนนทั้งหมดหารด้วยคะแนนที่พรรคแต่ละพรรคได้เนี่ยออกมาแล้วคำนวณออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้สสเกินจำนวน150 คนเกินคือได้152 คนค่ะอันนี้ถ้าตามมาตรา91อันนี้ก็คือทำให้มันเป็น150ไม่ได้เพราะมันออกมาตัวเลขเป็นอย่างนั้นถ้าไปใช้รัฐธรรมนูญมาตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เขาคิดเป็นวงเล็บ1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ยก็คือเขาใช้วิธีเกลี่ยก็คือเอา152เนี่ยมาทำให้เป็น150สามารถคำนวณให้เป็น150 คนได้แต่ว่ามันจะมีสสของพรรคการเมืองบางพรรคที่มันไม่ใช่จำนวนเต็มเพราะจำนวนเต็มที่หารมาเนี่ยเอาตัวเลขกลมๆก็คือประมาณ 71,000ไอ้พรรคที่ไม่ถึงเนี่ย63,000 64,000 40,000 50,000เนี่ยมันก็จะไปขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา91เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทำตาม91คุณได้สสเกิน150คุณทำตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา128คุณได้สส150จริงแต่มันมีปัญหาว่ามันไม่เต็มคนคือผลมันต่างกันยังไงใช่ไหมคะคือคำนวณแล้วเนี่ยเขาได้เป็นเศษทศนิยมเขาไม่ได้เป็นตัวตนเต็มเพราะฉะนั้นเนี่ยกกตก็ไม่รู้ว่าจะใช้วิธีไหนก็เลยส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอันนี้ก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่รู้ว่าจะวิธีไหนคือแล้วมันก็ยังมีประเด็นนี้ว่าคือวิธีการจะตัดก่อนหรือตัดหลังอย่างสมมติว่าถ้าเกิด152ทำมาเป็น150ปั๊บเนี่ยพรรคไหนที่ต่ำกว่า1เอาพรรคนั้นออกเลยแล้วก็มาเกลี่ยกันอย่างนี้มันก็คำนวณแบบหนึ่งนะก็ได้150เหมือนกันแต่ก็มันก็อาจจะไม่ตรงเพราะไปตัดพรรคเล็กพรรคน้อยทิ้งใช่ไหมที่ไม่ถึง1เนี่ยหรือเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดปัญหาแสดงว่าผลมันออกมาเป็นคืออย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังมันขัดกันแบบนี้ก็เลยส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยขัดกันเนี่ยกกตก็เลยส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าตกลงใช้ผมเลือกอย่างไงแต่ประเด็นจะเป็นอย่างนี้นะศาลรัฐธรรมนูญอาจจะไม่รับเรื่องนี้ไว้พิจารณาก็ได้เพราะถือว่าไม่ใช่ปัญหาของเขาขั้นตอนเป็นยังไงอาจารย์สมมติว่าถ้าเราให้ส่งศาลไม่กกตส่งไปศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องพิจารณาเหมือนคดียุบพรรคไทยรักษาชาติรับไว้พิจารณาไหมถ้าไม่รับบอกเรื่องนี้ผมไม่คุยเรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวผมไม่ใช่ที่ปรึกษาแล้วพระราชกฎหมายเขียนไว้แล้วคุณไปทำเองเป็นหน้าที่กกตนั้นถ้าเกิดเป็นหน้าที่กกตเนี่ยถ้าศาลรัฐธรรมนูญไม่รับเรื่องไว้เนี่ยมันจะไม่มีประเด็นเรื่องขัดรัฐธรรมนูญจะรับเรื่องไว้หรือไม่รับเรื่องไว้ถ้าเราจะรอดูนี่ก็ต้องหลังสงกรานต์ถูกต้องวันที่17เพราะไม่รู้เขาไปยื่นทันไหมผมคิดว่าศาลปิดแล้วถ้าศาลปิดปั๊บเนี่ยไม่ทันศาลอาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนเป็นพิเศษก็ได้ไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดไม่ทันเนี่ยไม่ทันก็คือไปยื่นเรื่องก็ต้องเป็นวันที่17เปิดทำการวันที่17หรือ18 16หรือ17ผมไม่รู้นะแต่น่าจะเป็นวันที่17ถ้าเป็นวันที่17ก็จะคิดพิจารณาเร็วช้าอะไรยังไงก็ต้องอันนี้คือกระบวนการและขั้นตอนจะเป็นแบบนี้แต่ว่าจะนานหรือไม่นานแต่อาจารย์ก็คิดว่าไม่นานหรอกไอ้นานไม่นานหรอกเพียงแต่ว่ามันต้องวินิจฉัยหรือเปล่าถ้าไม่วินิจฉัยก็กกตก็เดินหน้าไปคุณคิดว่าจะทำแบบไหนก็ทำแล้วคุณจะไปโดนฟ้องร้องก็เดินฟ้องร้องแต่ไม่ใช่ฟ้องร้องว่า
ทำขัดกับรัฐธรรมนูญ ค่ะ ประเด็นจะเป็นแบบนั้น อ๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นมันก็ดูแล้วมันก็น่าปวดหัวล่ะนะ เพราะมันก็สมควรปวดหัวอยู่ ค่ะ อ่ะ เพราะว่าในประกาศเนี่ยก็ดูแบบยาวยืดเลย ใช่ นะอาจารย์ ใช่ ถ้าเกิดว่าไปอ่านเองอะแต่ว่าโดยสรุปโดยรวม ป แล้ว ระมา ก็ ณ จะ นี้ ป ประ ระ มา มา ณ ณ นี้ นี้ประมาณนี้ไม่เป็นไรโอเคเอาเข้าใจแค่นี้ไว้ก่อนว่า ค่ะ สรุปว่าคือเขาให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย อ๋อ ว่าเขาจะทำยังไงดีกกต ค่ะ เขาไม่คิดเองละโอเคนะ อันนี้เรื่องนี้โอเคแล้ว คราวนี้มันก็มีเรื่องอื่นออกมา4ฉบับ ค่ะ เอาฉบับแรกก่อนเลย ฉบับแรกเกี่ยวกับเรื่องโทรทัศน์กับเรื่องการประมูลทำไอ้ 3G 4G เนี่ย ค่ะ คือมันมี 2 เรื่อง ถ้าเรื่องโทรทัศน์ดิจิตอลเนี่ยเอาง่ายๆสรุปเลยโทรทัศน์ดิจิตอลเนี่ยก็คือว่าใครที่ทำอยู่เนี่ยเงินที่เหลือ 12,000-3,000 ล้านเนี่ยที่จะต้องจ่ายงวดต่อไปงวด5 6 4 5 6อะไร คื เนี่ อย เขาทยอยจ่ายมาเป็นงวดๆแล้ว ไม่ต้องจ่ายแล้วที่เหลือจบไปก่อน ทำไมอะ เขายกเว้นให้คือมันจะเจ๊งอ่ะพูดง่ายๆไม่ต้องจ่ายแล้วไอ้ถุนนั้นไม่ต้องจ่ายแล้ว แล้วใครอยากจะคืนที่ทำไม่ไหวเนี่ยก็คืนได้เลยโดยไม่ต้องโดนปรับและไม่ต้องจ่ายเงินอะไรเลย ค่ะ อันที่3ก็คือว่าไอ้ที่จ่ายไอ้ที่คนที่จ่ายไปแล้วเนี่ยอาจจะมีการจ่ายเกินจ่ายขาดเนี่ยอาจจะชดเชยให้ประมาณเนี้ยพูดง่ายๆว่าก็ผ่าต่างตันคือโทรทัศน์ดิจิตอลที่ทำมาบางคนมี3ช่อง4ช่อง2ช่องอะไรเงี้ยทำไม่ไหวอยากจะคืนก็คืนไปเลย บางช่องตอนนี้ก็กรีดเลือดแล้วอาจารย์ แต่ว่า คะ ผมว่าเนี่ยนะมันมาช้าเกินไป มันมาจนจะหมดแรงแล้วนะมัวแต่รอเนี่ย การมีคำสั่งแบบนี้เนี่ยจะทำให้เหลือช่องทีวีน้อยลงไหมคะ ถูกต้องคือคนที่เขาไม่ทำเขาก็คืน อ๋อ เราก็คำนวณได้อยู่แล้วว่าใครที่มี2ช่องอ่ะแล้ว ค่ะ ทำไม่ไหวอ่ะ ค่ะ นะหรือว่าช่องที่มันแข่งขันกันมากเขาก็คืนไปเลย แต่ว่ามันก็ทำให้อุตสาหกรรมนี้สามารถทำธุรกิจต่อไปได้ ก็ไม่รู้ แล้วเนอะ ก็ยังไม่รู้นี่คือแค่ลดอุปสรรค ลดอุปสร อย่าง รค บางอันเนี่ยเขาเป็นกลุ่มบริษัทอย่างเนชั่นทีวีสปริงนิวแล้วก็อะไรเนี่ย3 อันรวมกันเนี่ย ค่ะ 3 ช่องก็ต้องคืนอยู่แล้ว ค่ะ อสมทมี2 ช่องจะคืนไหมช่อง 3มี3 ช่องจะคืนไหมGMM มี2 ช่องจะคืนไหมอะไรเงี้ยไปคิดเอาในเอง แต่เขามีการประเมินในเบื้องต้นเนี่ยนะคะว่าน่าจะมีผู้ประกอบการเนี่ยคืนใบอนุญาตประมาณสัก 4-5 รายด้วยกัน ค่อนข้าง ค่ะ จะเป็นแบบนั้น อันนี้เรื่องแรก โอเคเรื่องแรก ค่ะ เรื่องที่ 2 ก็คือคนที่ประมูลก่อนหน้านี้ไอ้เรื่องประมูลเรื่องทำโทรศัพท์มือถือ ค่ะ 4G ผมจำความถี่ไม่ได้ แต่ประเด็นมันก็เป็นอย่างนี้ คือเขาให้แบ่งจ่าย แต่ว่าเขาทำแบ่งจ่ายแบบหัวจรวดคือหมายความว่าจ่ายตอนแรกน้อย แล้วมันจะต้องจ่ายปีหน้าเนี่ยปี63เนี่ย ค่ะ มันค่อนข้างสูง ค่ะ 3-4 หมื่นล้านเป็นก้อนโตเลยเขาบอกเขาไม่ไหว เม็ดเงินมันสูง ตกลงอย่างนี้ไอ้ก้อนสุดท้ายที่จะต้องจ่ายเยอะๆคือตอนแรกจ่ายน้อยปีหนึ่งจ่ายน้อย2 จ่ายพอปีที่ 4 จ่ายเยอะเนี่ย เหมือนขั้นบันไดอย่างนั้นเหรออาจารย์ เหมือนขั้นบันไดแต่ว่าขั้นบันไดสุดท้ายขอเยอะๆเนี่ยนะ ค่ะ เขาก็บอกโอเคไม่เป็นไร เพื่อให้คุณจะต้องไปประมูลจะทำ5G อะไรกันเนี่ย ค่ะ ไอ้งวดที่เหลือเนี่ยที่จะต้องจ่ายเป็นก้อนใหญ่ให้เฉลี่ยเป็น6 งวดไปเลย อ๋อ ก็เท่ากับจ่ายทั้งหมด10 งวด ค่ะ ก็จะทำให้มีเงินสดเหลือไปทำอะไรต่อ ค่ะ อันนี้คือเป็นเรื่องค้างคามานานแล้ว ถ้าเกิดไม่ทำอันนี้มันจะมีการเปิดประมูลความถี่700 เมกะเฮิรตซ์ที่จะไปทำไอ้ 4G 5G เนี่ย ใช่ค่ะ เขาจะไม่ทำเอกชน3 รายเขาบอกเขาไม่มีเงินทำแล้ว ค่ะ คือเงินที่เขาทำก็ต้องเอาเงินมาจากเราก็ต้องรอให้มันเม็ดเงินทั้ง 2 วงการนี้ต้องบอกว่ามหาศาลเลยนะ ใช่ คะ และ ใช่ ช่วงนี้เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้ ถู ด้วยก็น่าจะต้อง คื มีคำสั่งนี้ออกมา 4G มันยังไปไม่เต็มที่เลย 3G ก็ยังไม่ไปไม่เต็มที่ แต่ประเทศอื่นเขาพูดถึง 5G แล้วนะ ช่างเหอะบางทีไม่ต้องไปรีบร้อน เห็นช้างขี้ไม่ต้องไปขี้ตามช้าง ก็อยากตามอ่ะ ตามไม่ได้บางอย่างคุณต้องดูความเป็นไปของประเทศ ค่ะ เรายังใช้ยูเทลไลซ์ 4G ยังไม่เต็มที่เลยยังไม่จิตปื๊ดๆเลยใช่ไหมมันรีบไปเอาเงินไปลงก็ยิ่ง แล้วการใช้มันจำกัดมันไม่เหมือนกันมันต้องไปติดตั้งฐานอุปกรณ์อะไรใหม่อย่าไปเชื่อหัวเว่ยอย่าไปเชื่ออิลิกสันอย่าไปเชื่อโนเกียที่มันจะขายอุปกรณ์เรา ไม่รู้ล่ะ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยอย่างบางคนเขายังไม่เข้าใจเลยว่า 5G คืออะไรแต่ว่ารายการฟังหูไว้หูของเราเคยนำเสนอ โอ้ยนี่ เรื่ พูด ง ไปหมดแล้วพูดไปหมดแล้ว เรา ไม่ พูดป มาพูด นน ซ้ำแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะหาข้อมูลความรู้ตรงนี้ลองไปหาย้อนหลังดูได้ โอเค นะคะ อีกเรื่องหนึ่ง ค่ะ รถไฟฟ้าสายสีเขียว โอเค รถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยมันมีทั้งที่มันขยายส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2อะไรเนี่ยมติก็คือว่าให้รวบทั้งหมดมาเป็นก้อนทำเชื่อมโยงกันให้ตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเมื่อก่อนหน้านี้มันไม่รู้จะเชื่อมมันยังไงเพราะบางอันไปอยู่ในสมุทรปราการไปอยู่ในปทุมธานี แล้วมันแยกกันเหรอ มันแยกกันมันเป็นแผนการขยายระยะที่ 1กับระยะที่ ค่ะ 2 ตอนนี้ให้รวบมาเป็นก้อนเดียวกันเลย ให้จัดระบบที่มันเพื่อเชื่อมโยงกันได้ มันจะได้เร็วขึ้น มันจะได้ไม่ต้องมาต่อไงมันคือผ่านตรงนี้ต้องมาจ่ายอีกทีนึงต้องขยึกขยักให้มันไหลปลื้ดยาวเลย หลายโครงการที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนั้น ใช่ หลาย ตอน ข เนี้ย ยักขย่อน ถ้ามันมีปัญหาเขาจะทำแบบนี้ ค่ะ ของแถมอีกอันหนึ่ง อ้าวอะไรคะ มีพระราชโองการประกาศเรื่องนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเพิ่งออก
แล้วก็มีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องประกาศแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ค่ะ อันนี้เพิ่งออกเท่ากับวันนี้มีพระราชโองการมีประกาศลงในราชกิจจาเนี่ย4 เรื่อง เยอะนะ แล้วก็มีแต่ละเรื่องเป็นเรื่องใหญ่ทั้งนั้นนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกกตก็เรียกว่าใครที่เกี่ยวข้องก็สงกรานต์นี่ไม่ได้พักแล้วล่ะ ส่งท้ายสงกรานต์กันว่าอย่างนั้นเลยก็ว่าได้เนี่ยนะคะ แต่ว่าในช่วงของเทศกาลสงกรานต์แน่นอนว่าที่ผ่านมาเราก็พูดเรื่องนี้กันพอสมควรนะเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง แล้วก็การคมนาคม วันนี้เนี่ยเราก็อยากพูดถึงเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่เป็นในส่วนของการรถไฟที่เขารับผิดชอบ ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้เขามีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นั้นการรถไฟแห่งประเทศไทยเขามีการเตรียมความพร้อมอย่างไรวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากรักษาการผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะนั่นก็คือคุณวรวุฒิมาลานั่นเองค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เรามีการประเมินในเบื้องต้นไหมคะว่าคาดว่าจำนวนผู้โดยสารที่มาใช้บริการในส่วนที่การรถไฟแห่งประเทศไทยรับผิดชอบเนี่ยสักประมาณเท่าไหร่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์น่าจะถึง100,000 คน ต่อวัน ครับ อ๋อ น่าจะถึง100,000 คน คือ 11 ถึง 17 เมษายน ใช่ครับช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงกลางไว้หน่อย คือช่วงไปส่งเราจะเว้นช่วงกลางไว้แล้วก็ช่วงไปรับกลับบ้าน เอาสมมุติว่าเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 วันเนี้ย วันนี้เลยครับ จะมีรถไฟออกจากหัวลำโพงสำหรับขาไปทั่วน่ะจะไปทางอีสานถ้าไปทางเหนือไปทางใต้เนี่ย ครับ ประมาณสักกี่ขบวนครับ ถ้าเป็นรวมรถออกจากกรุงเทพนะฮะ ออกจากกรุงเทพครับออกจาก หลักๆเลยคือรถที่ไปส่งตามต่างจังหวัดใหญ่ๆเนี่ยก็ประมาณทั้ง80 กว่าขบวน 80 กว่าขบวน 80 ขบวนนั่นคือขบวนปกติ ครับ ค่ะ นะครับปกติ 80 กว่าขบวนนี่ก็จะเราพ่วงเพิ่มรถเอารถพ่วงเพิ่มเข้าไปด้วย เอาใส่โบกี้เข้าไปต่อ ใส่โบกี้เข้าไปนะครับแล้วก็เร่งซ่อมกันแล้วก็ใส่โบกี้ไป ให้เต็มกำลังลากจูงของรถจักรนะครับแล้วก็ตัวพวกนี้เต็มหมดแล้ว ได้หมดแล้ว เต็มหมดแล้วครับเต็มหมดแล้ว ไม่ตอนเนี้ยคนไปที่สถานีหัวลำโพงสถานีดอนเมืองระหว่างทางพวกเนี้ย ครับ รอขึ้นเนี่ยเพียบแล้วจองกันเต็มหมดแล้ว จองกันเต็มคือรถขบวนปกติเขาจะทราบเวลากัน ค่ะ ว่าขบวนนี้จะผ่านสถานีนี้เมื่อไหร่ เวลา อะไรเงี้ย เวลาเท่าไหร่ เขาก็จะทยอยมากัน อ่าฮะ นะครับส่วนรถเปิดเดินพิเศษวันนี้ก็จะมีอยู่4ขบวน คือ มีอยู่3ขบวนขอโทษครับมีอยู่3ขบวนคือรถที่ไปอุดรไปอุบลแล้วก็ไปศิลาอาด ค่ะ อันนี้คือ นะครับ รถแบบพิเศษ รถตั้งใหม่พิเศษเป็นรถชั้น3ล้วน อันนี้พิเศษหน่อยครับ คืออนุญาตให้ยืนได้ อ๋อเต็มหมดยังไง ไม่ เนี่ย ไม่ อันนี้ ขึ้น อาจจะ ราคาได้ไหมขึ้นราคา ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้จะแบบไปดูอย่างอินเดียบังกลาเทศนี่ขึ้นราคา ไม่ได้ เหมือนกับพึ่งเลยอ่ะ ไม่ได้ นะไม่ได้ ไม่ นะ ได้ ครับ เต็มหรือยังอันนี้ อันนี้เนี่ยที่นั่งน่าจะใกล้เต็มแล้วแต่ตั๋วยืนยังพอมีอยู่ครับครับ คนที่ออกไป100,000 คน คือปกติเนี่ยผมเห็นที่สถานีหัวลำโพงสถานีที่เป็นคนที่มันกว้างๆเนี่ยจะมีคนไปนอนไอ้นั่นคือเกิดอะไรขึ้น คือคนที่ไปนอนเนี่ยแกนอนทุกวันอยู่แล้ว หมายความ ไม่ใช่ผู้โดยสาร อ๋อไม่ ไม่ใช่ผู้โดยสารไม่ใช่ มี ผู้ เย โด อะ ยสาร ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่ผู้โดยสาร ค่ะ อันนี้อย่างปกติที่ทั้งหมดที่จะออกไปทั้งหมดเนี่ยกว่าจะจบในประมาณกี่แสนคน มันไม่ถึงมันคือคำว่าแสนนี่ไม่ได้จากหัวลำโพงที่เดียว ครับ จากสถานีที่เดินทางกัน ระหว่างทางไป ระห ด้วย ว่าง เนี่ย ทางด้วยเนี่ยนะที่หัวลำโพงอย่างเดียวเนี่ยผมว่ามีสักเดี๋ยวนะฮะประมาณสัก30,000 คน 30,000 คน 30,000นี่ก็ทยอยกันมารถขบวนแรกที่ไปต่างจังหวัดออกแต่เที่ยง ค่ะ นะครับไปสายใต้แล้วก็ทยอยกันออกรถช่วง6 โมงเย็นทุ่ม2 ทุ่มจะเยอะ ขบวนสุดท้ายที่ออกจากหัวลำโพงกี่โมง 4 ทุ่มครึ่งครับ 4 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่ม ไปไหนครับอันนี้ อันนี้ไปอุดรค ไป รับ อุดรนะนั่นคือขบวนสุดท้าย ครับ พอ5 ทุ่มปั๊บเนี่ย ครับ ก็จะมีพวกที่เขามานอนเนี่ยมานอนนะ กลับมาใหม่ไม่ คือ ขนาดนั้น คือไม่ถึงขนาดนั้น โอเคครับ ไม่ถึงขนาดนั้น ครับ ก็ทางเจ้าหน้าที่เราก็พยายามที่จะเตรียมดูว่ารถจะออกขบวนนี้แล้วมีการจองตั๋วเป็นยังไง ถ้ามันมีเหตุการณ์ฉุกเฉินจริง ๆ ผู้โดยสารตกค้างเยอะเนี่ยก็จะไปเอารถที่มัน อยู่ในย่านอยู่อะไรเนี่ยแล้วก็ขอรถจักรมาล่วงหน้าเผื่อจะต้องเอาผู้โดยสารไปส่ง เอาเทียบกับปีที่แล้ว ปีที่แล้วเรามีอะไรตกค้างไหม ไม่มีครับไม่ ไม่มี มีมา10 ปีแล้วครับ ค่ะ ปีนี้ก็คงไม่มี ไม่มีครับ อ่ะ ไม่มี คราวนี้พอส่งไปหมดแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มกลับกันมาประมาณเมื่อไหร่ จะทยอยกลับมาเดี๋ยวมันไปส่ง13 14จะว่างนะครับ15 16
มันถ้าเกิดผมจะไปเที่ยวรถไฟเนี่ยผมควรจะไปวันที่ 13 ไปนั่งเล่นนะ 14 อาจารย์จะไปนั่งเล่นที่ไหน 13ไม่รู้อาจจะไปอยุธยาอะไรอย่างนี้ก็ได้ 14ไป 14ได้ คนจะน้อยคนจะน้อย คนจะน้อย คนจะน้อย มีและในช่วงของสงกรานต์นี้มีขบวนไหนที่หยุดให้บริการบ้างไหมคะ เห็น มีขบวนรถนำเที่ยวครับรถนำเที่ยวที่จะหยุดให้บริการเนื่องจากว่าเราต้องใช้ไอ้อะไรอ่ะใช้รถพ่วงตรงนั้นเนี่ยมา พ่วง ช่วย ตู้อะไรนั่นเหรอ มาพ่วง คะ มาพ่วงเสริมพวกในรถ ไอ้ ข ไอ้ บวน ไอ้ เนี่ยครับ ไอ้รถที่ว่าสวยๆอ่ะมันเอามาวิ่งด้วยไหมช่วง อ๋อ นี้ ไม่ได้เอา ท่านไม่ได้เอา ไม่เอานะครับ ไอ้รถที่ว่าสีม่วงๆอะไรนั่นน่ะ ไม่ได้เอาเป็นรถที่เป็นรถ VIP ครับ อันนี้ไม่ปิดไว้เลย ไม่เอามา มันต้องมีการจ่ายเงินนะ อันที่ว่าอุตราวิถีอีสานพัฒนาอีสานมันคา อ๋ออันนี้เป็นรถรุ่นใหม่ครับเป็นรถปรับอากาศรุ่นใหม่ อันนี้ก็วิ่งปกติ ปกติครับปกติ อ๋อ ปกติ ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าเขามีหลากหลายรูปแบบนะ ไม่อันนี้ าจารย์ะ ซื้อมาจากจีนไง ที่ว่าเป็นรถ อันเนี้ย สวยๆเลยอ่ะ มันจะ ก็ยังไม่เคยขึ้นไงเวลา ยั ยัง ไม่เคยขึ้นเหมือนกัน ผมก็ยังไม่เคยขึ้นลอง แต่ว่า ขึ้นดูครับลองขึ้นดู คราวนี้ผมถามนิดนึง ครับ โอเค อันนี้เรื่องของคนคิดว่า ครับ ไม่น่ามีปัญหา ครับ ในแง่ของการดูแลเรื่องความปลอดภัย ครับ ของผู้โดยสารเนี่ยเราต้อง ครับ เน้นอะไรเป็นพิเศษไหม ทั้งสถานีแล้วก็ขบวนรถ ใช่ นะครับ คะ ตัวสถานีก็ได้ อย่างในหัวลำโพงก็บอกว่าห้ามป่วยห้ามลา พูดถึงพนักงานรถไฟนะ พนักงานรถไฟ ขอบคุณเจ้าหน้าที่เลยค่ะ ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับที่ให้ความร่วมมือก็คือท่านจะทราบแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็จะจัดเจ้าหน้าที่เต็มอัตรากำลังนะครับ เพื่อที่จะดูแลผู้โดยสารตามแต่ละชานชาลา ว่าไม่ให้ล้ำชานชาลาไปรถจะถอยแล้วมันเนี่ยก็จะเต็มอัตราศึกนะครับในระหว่างสถานีใหญ่ๆก็เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็บนขบวนรถเนี่ยเราก็ใช้พนักงานตามที่เคยปกติที่เคยทำแต่เราจะเพิ่มตำรวจรถไฟ โอเค นะครับ ซึ่งขบวนหนึ่งเราเคยมี2 คนก็จะใส่ไป3 คน 4 คน ค่ะ คราวนี้เพื่อที่จะให้อำนวยความสะดวกระหว่างการเดินทางของผู้โดยสารด้วย แล้วก็ในส่วนกลางเองเนี่ยเราจัดตั้งศูนย์ปลอดภัยขึ้นมา โอเค นี่นอกเหนือจากศูนย์ปลอดภัยกระทรวงคมนาคม ซึ่งเรามีพนักงานอยู่แล้วที่นั่นคอยประสานงานอยู่แล้วนั้นภาพรวมของประเทศ แต่ของเราเนี่ยตั้งศูนย์ปลอดภัยของเราขึ้นมาที่หัวลำโพงเนี่ยที่บางซื่อนะครับศูนย์นี้ก็จะติดต่อทั้งศูนย์เหนือศูนย์อีสานบนอีสานล่าง ศูนย์ใต้ ค่ะ นะครับเพื่อที่จะติดต่อในรายงานดูความเคลื่อนไหวดูปัญหา ค่ะ ที่เกิดขึ้นในระหว่างทาง เพราะนี้ก็จะประสานงานตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเพราะว่ารถเนี่ยกว่าจะไปถึงปลายทางมันก็เกือบเช้านะครับ ครับ พวกออกจากกรุงเทพมัน4 ทุ่มครึ่ง5 ทุ่มเนี่ยไปถึงนู่นก็เป็นเช้าเป็นสายไป เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะผลัดกันนะครับและที่หัวลำโพงเองเนี่ยก็ยังมีศูนย์ที่ซ่อมรถศูนย์เคลื่อนที่เร็ว ค่ะ เพื่อที่จะซ่อมรถแล้วก็ในรถเกิดมาแอร์เสีย หัวรถจักรมีปัญหา รถจักรมีปัญหา แล้วต้อ เกิ ง ด ไป ส ถ่าย ตาร์ท ต้องไป ไม่ เป ติ ลี่ ด ยนสตาร์ทไม่ติดก็มีนะ อะไรเนี่ยครับก็รถเป็นเก่าแล้ว ค่ะ ก็จะพยายามทำให้ได้ก็จะมีศูนย์ซ่อม ปกติแล้วสายเหนือ หรือสายอีสานหรือสายใต้ สายไหนที่จอแจที่สุดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ อีสานครับ อีสาน โดยเฉพาะอีสานล่างคือสายอุบล อุบลบุรีรัมย์สุรินทร์อะไรพวกนี้นะ อุดรศรีสะเกษ อุดรศรีสะเกษ อุบลยังไม่หนัก อุดรโทษไม่ใช่อุดรอุบลครับอุบลศรีสะเกษอุบลอุดรเนี่ยยังน้อยกว่านะครับ สุรินทร์อะไรพวกนี้ที่ไล่ไปจากโค ไล่ ราช ไปสุรินทร์พวกนี้ยังน้อยบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษศรีสะเกษจะเยอะแล้วก็อุบลจะเยอะ อุดรจะน้อย คันนี้ขาไปเนี่ย ครับ เข้าของคงไม่ค่อยพลุงพลัง ขากลับ แต่ขากลับมันจะต้องแบกข้าวสาร เต็มเลย มาต้องแบกเสือมาอะไรรูปมันจะออกมารูปนี้อีกไหม มันเป็นวิถีชีวิต เป็นวิถีชีวิต แล้วมันเป็น จ เส ริงๆ น่ห์นะอาจารย์ มันเป็นวิถีชีวิต ซึ่งคนที่เดินทางโดยสารทางรถไฟเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาแบกข้าวสารขึ้นมาได้ 30 กิโลเป็นปกตินะครับคือชั้น ทุกคนได้30 ชั้น3เนี่ยจะได้ 30 กิโลเพราะ โอ้ ฉะ เหมื นั้ อนกับขึ้นเครื่องบินเนาะ อ อนุญาต30 กิโล อะไรเงี้ยครับทีนี้มาสะดวกไฟมันก็สะดวกนะครับมาสะดวกแล้วก็พวกนี้ขับไปอย่างที่ท่านว่าเนี่ยมันจะไม่มีภารกิจไม่มีของฝากเล็กๆ ขา น้อย กลับก็จะมีปลาร้ามีข้าวสารมีปลาแห้ง ส่วนใหญ่ท่านจะเห็นครับลงมาหัวลำโพงจะเดินแบกข้าวสารกันเยอะ ของ ไปห ฟ ม ง ด ของฝาก นะครับเป็นวิถีชีวิตเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่สากลหรือเทศกาลปีใหม่อย่างสงกรานต์ในปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับท่านจะมาดูวันที่14 15 16เนี่ยท่านจะเห็นภาพเนี่ยจนชินตาเลย ค่ะ นะครับ ปกติเนี่ยขณะนี้ถ้าพูดถึงว่าผู้โดยสารที่ ครับ ใช้บริการสายรถไฟเนี่ย ครับ เรามีตู้โดยสารชั้นหนึ่งไหม มีครับมีตู้โดยสารชั้นหนึ่งอยู่ขบวนละตู้ในไม่ทุกขบวนนะครับไม่ทุกขบวน ไม่ทุกขบวน ไม่ทุกขบวน ชั้น 2 นี่ก็มากพอสมควร ชั้น2ก็มากครับ คราวนี้
สัดส่วนชั้น 3 ชั้น 2 ชั้น 1เนี่ยของเราประมาณไหน ชั้น3เนี่ยมันจะเป็นรถเร็วเนี่ยจะเป็นชั้น3ซะเยอะนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับภูมิภาคด้วย ครับ นะครับอย่างผู้โดยสารที่อยู่ทางอีสานเนี่ยท่านจะไม่ค่อยชอบแอร์ อ่า นะครับแต่รถชั้น3ท่านชอบมากนะครับรถชั้น ชอบ 2 ลมโชย ชอบลมโชย ทางเหนือเนี่ยไม่ได้ทางเหนือต้องเป็นรถแอร์ทางใต้เป็นรถแอร์ ค่ะ นะครับเพราะฉะนั้นทางใต้ คาแรค ทาง เตอ อี ร์ สาน ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนครับดีมานความต้องการคนไม่เหมือนกันตอนนี้พอไปทางเหนือก็มีรถนอนเยอะทางใต้นี่ยาว ต้องเป็นรถนอนส่วนให ต้องน ญ่ อนส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นชั้น2รถนอนที่ก็จะจัดสรรไปให้แต่ละขบวนแต่ละท้องที่ไม่เหมือนกัน นอกเหนือจากรถไฟที่วิ่งออกจากหัวลำโพงเป็นหลักแล้วเนี่ย ครับ หรือว่าสถานีอื่นที่เป็นชุมทางใหญ่ๆเนี่ย ครับ มันยังมีโลคอลที่วิ่งเชื่อมต่ออย่างเช่นลพบุรีไปพิษณุโลกอะไรอ่ะป่าน้ำโพไปลำปางนะพวกนี้ก็จะเหมือนกัน ปกติ ปกติ อันนี้ นะ มีปกติอยู่แล้ว ทางใต้ก็มีเป็นล็อต มี ๆ เป็นครับมีระนองอะไรโทษนะครับชุมพรหัดใหญ่ชุมพรนครอะไรครับ หรือนครทุ่งสงหัดใหญ่อะไรเงี้ยมีอยู่แล้ว ค่ะ อันนี้มีอยู่แล้ว ผู้โดยสารที่นั่งรถไฟปีนี้เนี่ย ครับ หรือปีหน้าเนี่ย ครับ จะได้เห็นภาพรถไฟแบบนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ ยังไม่ใช่ทีเดียวครับ ยังไม่ใช่ทีเดียว เพราะว่าโครงการทางคู่เดี๋ยวซึ่งจะ เดี๋ยวคุย การต่อ เดี๋ยวเรา ไป คุยกันเนี่ย เนี่ยมันจะทยอยเสร็จครับท่าน ค่ะ มันจะทยอยเสร็จปีเนี้ยจะเสร็จอยู่2 เส้นทาง คือพอพูดง่ายๆว่าขณะเนี้ยคือการรถไฟเนี่ย ครับ กำลังลอกคราบจะเป็นรถไฟสมัยใหม่จะมีอะไรทั้ง ไฮสปีด ไฮสปีดทั้งทางคู่ทั้ง ครับ ปรับโบกี้ใหม่ซื้อหัวรถจักรมาใหม่อะไรต่ออะไร ครับ จะทำอีลุงตุงนางเลย ค เนี่ รั ย บครับ ผมจะเก็บเอาไว้ขอคุยกับท่านอีกรอบหนึง ได้ แต่ ได้ นี่ว่าเฉพาะเรื่องสงกรานต์เนี่ย ครับ มีประเด็นอะไรที่ท่านอยากจะฝากผู้โดยสารไหมครับ มีประเด็นคือในระหว่างการโดยสารเนี่ยนะครับ จุดที่ล่อแหลมที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายก็คือบริเวณบันไดคนโดยเฉพาะของรถชั้น 3 นะครับ ค่ะ ท่านผู้โดยสารก็ชอบลมเย็นๆนะก็ไปนั่งอยู่ที่บันไดทีนี้เวลารถมันสะบัดเข้าประแจสะบัดหรือเวลาเข้าโค้งอะไรเนี่ยมันก็อาจ ดั จะ นออกเลย อาจจะเกิดแล้วท่านผู้โดยสารอาจจะหลับอยู่เนี่ยรถพอมันไปมันลงเลยนะครับไม่มีอะไรกั้นแต่ผู้โดยสารส่วนใหญ่จะชอบโดยสารตรงนั้นมันนั่งสบายมีที่ห้อยขา ค่ะ แล้วก็เย็นดี ซึ่งมันเป็นหลัก ะครับ ที่ไม่ ซึ่งไม่ ถู ถู ก กครับไม่ถูก ระหว่างรอยต่อก็เช่นเดียวกันครับข้อต่อเนี่ยไม่ควรจะไปนั่งโดยสารแถวนั้น ค่ะ จะเกิดอันตรายได้ ไอ้ตัวที่เป็นตัวต่อจึ้งๆเนี่ย ค่ะ ขาดได้ลย เพราะฉะนั้นก็ผู้โดยสารก็เดินชิดในเขาไว้หน่อย ค่ะ นะครับแล้วก็พยายามจะเปิดพัดลมเปิดอะไรให้คลายความร้อน เวลารถวิ่งก็ไม่ค่อยร้อนนะครับ ค่ะ เวลารถจอดอาจจะร้อนหน่อย แต่ฟังอย่างนี้เนี่ยนะคะที่คุณวรวุฒิได้เล่าให้ฟังแบบนี้รู้สึกว่าโอ้โหรถไฟเนี่ยจำนวนของคนที่มาใช้บริการก็เพิ่มมากขึ้น ครับ ก็คงเรื่องของความมีเสน่ห์จนนุ่นเองก็อยากลองไปนั่งเหมือนกันเนี่ยนะคะเพ แต่ ราะว่า มั เนี่ย น เขา จะ จะ มี เปลี่ยน โฉ โฉ ม ม ใหม่ ใช่ ซึ่งเราขอคุยกับท่านรักษาการผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยอีกพาร์ทหนึ่งเลย อีกพาร์ทหนึ่งเพราะว่าต้องคุยกันยาวเหมือนกัน แต่ว่าทีนี้เนี่ยในช่วงของเทศกาลสงกรานต์แบบนี้สำหรับคนที่ใช้บริการกันของการรถไฟแห่งประเทศไทยใช้รถไฟเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเขามีข้อมูล เออ สงสัยเพิ่มเติมเขาสามารถติดต่อไปได้ที่ไหนบ้างคะ 1690ครับ 1690 690 ต นะ ลอด24 ชั่วโมงเลยครับ โอ้ตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งก็จะมีมาตรการในการดูแลทั้งเรื่องของความอำนวยความสะดวก สอบ นะ ถาม คะ ความล่าช้าขบวนรถอยู่ที่ไหนแล้วอะไรจะมาถึงสักเมื่อไหร่ เรามี ขบวน แอปพลิเคชันบ้างไหม ยังมันมีครับมันมีแต่ว่า มันยังใช้งานได้ไม่เต็มที่ 1690จะเร็วกว่า 1690 จะเร็วกว่านะ เร็วก คะ ว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากกันเอาไว้ด้ ร วย ถไฟเรายังเป็นอย่างนี้ไหมคำถามสุดท้ายนะครับ ออกตรงเวลาแต่ถึงตอนไหนไม่รู้ยังเป็นอย่างนั้น ทึ่งกระช่างไม่ทึ่งกระช่างนะ ก็ เนี่ย ในช่วงเทศกาลหนีไม่พ้นเพราะว่าคนเยอะนะครับ สถานีซึ่งกะไว้จอด 2 นาที อาจจะเป็น5 ต้ นา อง ที เป็น 5 นาที 10 นาทีทีนี้พอรถไฟเนี่ยเนื่องจากทางเดี่ยวมันมีเยอะมาก ค่ะ เวลามันพลาดตารางการเดินรถไปแล้วเนี่ยมันมีผลกระทบเป็นลูกโซ่นะครับ ขบวนที่ตามมาขบวนที่จะหลีกจะสวนกันมันก็ต้องรอกันไปหมดทั้ง ครับ ทั้งระบบเลย ซึ่งอีกสักไม่เกินปี 66 เนี่ยจะไม่เห็นภาพนี้แล้ว อาจจะไม่เห็นภาพนี้แล้วแต่ภาพเขาลางเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ เรา ครับ ต้องเชิญคุณวรวุฒิมาลาเนี่ยนะคะมาพูดคุยอีกครั้ง สัก ครับ ช่วงประมาณสงกรานต์นั่นแหละ ใช่ เดี๋ยวจะมาดูกันค่ะว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย รถไฟในอนาคตที่เราจะได้เห็นโฉมที่เปลี่ยนแปลงไปนั้นเป็นอย่างไร แต่วันนี้ต้องกราบขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่มาให้ข้อมูลกับเรานะคะ รับ ขอบคุณมากครับขอบพระคุณครับ เดินทางอย่างมีความสุขนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ